วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่กาญจนบุรี2 วัน 1 คืนเราจะพักกันที่ไซโยกวิวรีสอร์ทแล้วก็จะไปกันแค่2 คนเพราะว่าไม่มีใครว่างไปกับเราเลยไปดูกันเลยค่ะโอ้โหไหนเปิดไปสิคะไปค่ะโหบิกินี่ฉันมาเซ ไปเถอะไปถ่ายรูปก่อน บายตอนนี้เรากำลังลากแพเพื่อไปเล่นน้ำกันนะคะนี่เราต้องใส่ชูชีพไว้เพื่อความเซฟแฮปปี้น้ำเย็นบ๊ายบายขณะที่เพื่อนกระโดดลงไปแล้วฉันก็กล้ากลัวอุ้ยจะลงดีไหมอุ้ยลงก็ได้วะน่าเกลียดมากวิลล่าส่วนตัวนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำอันนี้ต้องใส่ชุดว่ายน้ำรวมเท่านั้นที่นี่เขาก็จะมีชุดว่ายน้ำให้ซื้อเท่าไหร่นะ450 บาทใช่นี่ฟอนเขาค่ะเหนื่อยต่อไปนะคะที่เราจะไปก็คือซาฟารีถ่ายในปากจระเข้ปะเข้าไปก่อนได้ไหมทำไมครับกูกลัวนี่ก็เก่งมันไม่ใช่ของจริงไอ้เหี้ยมึงก็เข้าไปก่อนเลยกูไม่อยากเสี่ยงไม่เข้าไปแหละมึงก็กลัวจบไหมโอ้ยเล่นกลองกันด้วยก็จบไปแล้วนะคะกับการดูสัตว์ต่างๆมากมายในราคาข้าว200 บาทสัตว์ที่เตยชอบที่สุดคืออะไรเตยชอบไรออนแต่เป้ชอบเสือแต่ว่าชอบหนูมากกว่าหนูคืออะไรวะ